สวัสดีครับวันนี้เรายังคงต้องจับตาดูความเคลื่อนไหวของพระอาทิตย์กันอยู่นะครับเนื่องจากว่ากิจกรรมบนพื้นผิวของพระอาทิตย์ถือว่ายังคงแอคทีฟแล้วก็รุนแรงมากนะฮะล่าสุดก็ปล่อยโซลาร์แฟลร์ออกมาระดับ X8.8 ซึ่งโชคดีที่ไม่ได้มุ่งหน้ามายังโลกของเราแต่ก็ยังมีอีกหลายจุดที่ยังไม่ได้ผ่านโลกเราไปเลยโดยเฉพาะทางซีกตะวันตกเฉียงเหนือนะครับซึ่งเราจะเห็นการปะทุเมื่อสักครู่นี้อันนั้นมีโอกาสที่จะปล่อยคลื่นออกมาอีกระลอกเลยทีเดียวรวมถึงอีกหลายๆจุดที่กำลังจะเคลื่อนที่เข้ามาหาโลกของเราคิดว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้จนถึงกลางสัปดาห์หน้าเราอาจจะยังต้องเผชิญกับความเสี่ยงที่จะต้องรับมือกับคลื่นพายุแม่เหล็กขนาดใหญ่อีกครั้งซึ่งถ้าออกมาหลายระลอกเช่นที่ผ่านมามีโอกาสสูงที่เกราะสนามแม่เหล็กฉีกขาดได้เนื่องจากทุกครั้งที่เกิดคลื่นพายุแม่เหล็กเข้าปะทะกับสนามแม่เหล็กของโลกมันจะผลักดันขั้วแม่เหล็กโลกที่เป็นขั้วเดียวกันออกไปทำให้เกราะสนามแม่เหล็กของโลกฉีกขาดครั้งที่สนามแม่เหล็กยังแข็งแรงอยู่การประทะทุกครั้งสนามแม่เหล็กของโลกก็จะกลับมาประสานกันใหม่อย่างรวดเร็วแต่ณขณะนี้ผลจากการเคลื่อนที่ของขั้วแม่เหล็กโลกทำให้การประสานคืนกลับของเกราะสนามแม่เหล็กของโลกเราอาจจะทำได้ไม่ดีหรืออาจจะไม่สมบูรณ์ 100% ทำให้กรณีเกิดระลอกของคลื่นแม่เหล็กสุริยะเข้ามาหลายๆระลอกและเป็นระลอกขนาดใหญ่มีโอกาสสูงมากที่จะสามารถเล็ดรอดสนามแม่เหล็กของโลกเข้ามายังชั้นในของโลกเราได้นะครับและมีโอกาสสูงทีเดียวที่จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นสูญเสียเกราะสนามแม่เหล็กไปอาจจะสูญเสียเป็นระยะเวลายาวนานคล้ายๆกับชะตากรรมของดาวอังคารนี่คือสิ่งที่ทางเราเป็นห่วงตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เรารายงานการเกิดพายุสุริยะเราไม่เคยกังวลเกี่ยวกับการล้มเหลวของระบบสื่อสารอินเทอร์เน็ตหรือว่าเกิดปัญหาของไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่าไฟดับเนื่องจากในขณะนั้นเกราะสนามแม่เหล็กของโลกของเรายังคงแข็งแรงอยู่นะฮะแล้วก็ยังคงเสถียรแต่ณตอนนี้สิ่งที่เรากังวลก็คือการเกิดระลอกของคลื่นพายุแม่เหล็กหลายๆระลอกโดยเฉพาะระลอกขนาดใหญ่ระดับ X มันจะทำให้โลกต้องสูญเสียสนามแม่เหล็กไปจากการถูกผลักโดยคลื่นสนามแม่เหล็กของพระอาทิตย์มันจะทำให้ขั้วสนามแม่เหล็กโลกที่เป็นขั้วเดียวกันกับคลื่นแม่เหล็กจากพระอาทิตย์เคลื่อนที่ออกห่างจากกันนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ขั้วสนามแม่เหล็กของโลกเคลื่อนที่ได้และเมื่อมันเคลื่อนที่ระยะระหว่าง2ขั้วของสนามแม่เหล็กโลกจะห่างกันทำให้เกิดสภาวะฉีกขาดและเป็นช่องโหว่ลองจินตนาการถึงดาวอังคารที่สูญเสียสนามแม่เหล็กไปพื้นผิวของดาวอังคารเป็นยังไงโลกก็จะเป็นอย่างนั้นแน่นอนว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาเหมือนเดิมแต่อาจจะใช้ระยะเวลานานแต่ถ้าไม่กลับมาเหมือนเดิมอยู่ที่ว่าเราจะรับมือยังไงสวัสดีครับ